สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ใหญ่แอ๊กจะพาชมต้นไม้ที่ปลูกไว้บริเวณบ้านนะคะมีไม่เยอะหรอกค่ะมีอย่างละ2-3กระถางเป็นมุมๆไปปลูกไว้ประดับตามมุมบ้านนะคะพอดีได้สวยงามแค่นั้นเองนะคะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะได้ต้นแรกมาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆก็ค่อยๆขยายออกขยายออกนะคะก็พอได้ชื่นชมเวลาว่างๆมาเวลาทำงานเหนื่อยๆมานะคะก็มาเดินดูต้นไม้ของตัวเองก็สวยงามนะอันนี้คุณนายตื่นสายวันนี้ถ่ายค่ำๆหน่อยเพราะว่าทำธุระเสร็จแล้วก็เลยจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะสวยงามมากเลยถ้าเป็นตอนช่วงสายๆเช้าๆเนี่ยท่านผู้ชมขาเนี่ยปลูกใส่กระถางสวยงามปลูกไว้ประดับบ้านค่ะชอบปลูกนะคะใครที่ชื่นชอบก็ลองหามาปลูกดูนะคะสวยทั้งนั้นเลยนะคะเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือแพรี่เชียงไฮนะคะมาถ่ายค่ำไปหน่อยแล้วถ่ายกลางวันเนี่ยจะสวยเลยนะคะมาจากธุระก็วิ่งเข้าสวนเลยนะคะปลูกใส่กระถางทีๆแขวนไว้สวยไหมคะสวยมากเลยสวยไหมคะเป็นไม้มงคลพวกนี้น่าปลูกนะคะหามาปลูกได้แค่3เสียนแม่ยายแอ๊กชอบปลูกประดับบ้านนะคะปลูกไปแล้วงามใช่ปะสวยงามมากเลยนะคะอันนี้มันเป็นไม้ภายในครับสวยไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าต้นอุดมทรัพย์นะคะสวยทุกต้นเลยปลูกไว้3-4กระถางก็พอได้ประดับบ้านนะคะแสงจันทร์นะคะไม่ได้ปลูกเยอะมันมีแค่3กระถางกระถางหนึ่งแพงมากนะคะถ้าไปซื้อเขาเนี่ยอันนี้ปลูกเองขยายเองค่ะพอได้ชื่นชมสวยๆงามๆพอได้ประดับบ้านนะคะมีความสุขอีกอย่างหนึ่งนะคะเนี่ยเฟิร์นข้าหลวงแม่ใหญ่แอ๊กก็มีนะคะต้นเล็กๆแต่ฤดูฝนที่มันกำลังจะออกเต็มพื้นดินอันนี้ธรรมดาบอกเนี่ยต้นดอกข้าวพรรษาสวยนะคะแม่ใหญ่แอ๊กชอบปลูกเอาไว้ชื่นชมค่ะมุมนี้สวยอีกมุมหนึ่งนะคะเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะคะมีไม่เยอะค่ะ3-4ถุงขยายเอานะคะได้ถุงเดียวก็ขยายไปเรื่อยๆกำลังออกดอกใครที่ชื่นชอบก็ลองหามาปลูกดูนะคะเนี่ยดอกบัวอันนี้เอามาปลูกใส่กระถางไว้นะคะสวยไหมคะชอบปลูกประดับบ้านนะคะเดี๋ยวอันนี้จะเอาปลาหางนกยูงมาลงนะคะนี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่ปลูกไว้สวยงามมากเลยค่ะหางมันเขาก็ปลูกใส่กะละมังนี่แหละค่ะไม่ต้องไปกินอะไรมากกะละมังไหนมันที่ว่างๆแล้วไม่ได้ใช้ที่บ้านนะคะแม่ใหญ่แอ๊กก็เอามาปลูกแบบนี้ล่ะค่ะลองทำดูนะคะเอาดินลงไปเอาดินตมโคลนเก่าเอาน้ำเติมลงไปถ้ามีปุ๋ยบัวก็ซื้อไปซื้อปุ๋ยบัวตามร้านขายต้นไม้นะคะอันนี้แม่ใหญ่แอ๊กก็เอาใส่กระถางกระถางมีไม่เยอะแบ่งๆพอออกมาเลยนะคะสวยเองมุมนี้ต้นดอกเข็มปลูกไว้จนรกเลยนะคะยังไม่มีดอกแต่สวยมากเลยนะคะดูความเขียวของต้นเข็มนะคะยังไม่ได้ออกดอกถ้าออกดอกจะเป็นดอกสีชมพูนะคะตรงนี้ไม่ออกดอกก็ดูแค่ความเขียวความสวยงามของต้นไม้ไม่ใหญ่แอ๊กก็ดีใจแล้วค่ะแต่ละวันอันนี้ไม่รู้สนอะไรรู้จักแต่ว่าชื่อต้นสนเอามาปลูกไว้ก็จำชื่อไม่ได้แล้วค่ะมันหลายอันหลายอย่างเอามาวางปลูกซ้อนๆกันนะคะรู้แต่ว่ามันสวยงามก็เลยปลูกไว้